แคนาดาเป็นประเทศที่มีพื้นดินแผ่นน้ำที่กว้างใหญ่นะครับที่ธรรมชาติสร้างขึ้นอย่างพิถีพิถันบนพื้นที่ที่ปกคลุมด้วยผืนป่าแผ่นน้ำแข็งและทิวเขาอันยิ่งใหญ่ประเทศนี้ได้ซ่อนอัญมณีแห่งผืนน้ำไว้มากหลายร้อยแห่งสวัสดีครับวันนี้เดินทางนอกตารางทัวร์พาท่านในประเทศแคนาดาเราจะมาติดตามชมว่าทำไมแคนาดาถึงมีทะเลสาบที่สวยงามติดอันดับโลกคำตอบเริ่มจากภูมิประเทศที่กำเนิดจากทานน้ำแข็งโบราณผืนน้ำจำนวนมากที่เกิดขึ้นในหุบเขาที่แกะสลักโดยธรรมชาติทำให้ทะเลสาบเต็มไปด้วยแร่ธาตุที่หักเหแสงจนเกิดเป็นสีฟ้าสว่างราวกับความฝันติดตามชมกันวันนี้นะครับหาที่นั่งพักสบายๆเราใช้เวลาเดินทางไปด้วยกันครับจุดเริ่มต้นของทริปนี้เราอยู่ที่เมืองแคนมอร์นะครับเราเลือกพักที่เมืองแคนมอร์ซึ่งห่างจากเมืองบัฟประมาณ20กิโลนะครับเพื่อหลีกความแออัดในเมืองนะครับวันนี้เราเดินทางถึงแคนมอร์แล้วเราก็มาเดินจุดที่เรียกว่า The Policeman Creek นะครับซึ่งมีจุดเด่นหลายด้านเราโชคดีมากๆเลยวันที่เราเดินทางมาอากาศดีและวิวทัศน์สวยมากครับการเลือกพักที่เมืองนี้นะครับก็จะมีความสะดวกมากกว่านะครับเพราะว่าไม่แออัดนะครับร้านอาหารก็ไม่ต้องจองคิวนานนะครับแล้วก็หามุมสงบใกล้ภูเขาสวยๆได้นะครับเราเดินตอนเย็นนะครับก็เรียกว่า The Policeman Creek นะครับซึ่งเป็นทางเดินธรรมชาติที่สวยมากนะครับไม่ได้ตกแต่งอะไรแต่ว่าเหมาะสำหรับคนที่ชอบดูนกนะครับเพราะมีเส้นทางที่ให้โอกาสเห็นสายพันธุ์ของนกแปลกๆหลายแห่งเลยครับคนที่ชอบถ่ายภาพนะครับก็จะมีจุดสะพานและมุมภูเขา T-Sister นะครับให้เป็นภาพมุมด้านหลังให้สวยมากๆเลยครับทางเดินนะครับค่อนข้างเป็นเส้นทางเรียบนะครับแล้วก็ไม่ขึ้นเขามากเหมาะสำหรับคนที่ไม่ต้องการออกแรงมากนะครับชื่อ Policeman Creek นะครับมาจากอาคารที่ทำการของตำรวจนะครับซึ่งเคยตั้งอยู่ริมคลองนี้นะครับแต่ปัจจุบันอาคารนี้นะครับกลายเป็นพิพิธภัณฑ์ไปแล้วนะครับเพราะว่าสำนักงานตำรวจได้ย้ายออกไปแล้วส่วนที่เป็น The Policeman Creek เนี่ยน่าจะเป็นจุดที่แนะนำเลยนะครับและเป็นจุดง่ายที่สุดของทริปนี้นะครับในการเดินเพราะว่าสามารถขับรถจอดถึงแล้วก็เดินเข้าได้ง่ายเลยนะครับเหมาะสำหรับทุกคนเลยนะครับเพราะว่าไม่ว่าท่านจะเป็นนักท่องเที่ยวนักชมนกหรือว่าชอบถ่ายภาพนะครับแล้วก็ชอบเดินยืดเส้นยืดสายนะครับเส้นทางนี้เรียบแล้วก็ไม่ขึ้นเขามากนะครับนักท่องเที่ยวที่ต้องการทราบเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนะครับก็มีอาคารประวัติศาสตร์ให้ชมด้วยนะครับตอนนี้เราเดินแล้วก็เจอสัตว์ป่าด้วยนะครับแต่สัตว์น้องไม่ทำอันตรายแล้วนะครับเมืองแคนมอร์เป็นเมืองเล็กๆที่ตั้งอยู่ในเขตใกล้ๆกับอุทยานแห่งชาติมากนะครับแล้วก็มีป้ายอันหนึ่งที่สำคัญมากเลยนะครับเขารณรงค์ให้คนในเมืองนะครับห้ามปลูกพืชตระกูลเบอร์รี่นะครับเพราะว่ากลัวว่าหมีจะลงมาทานนะครับก็เลยจะเป็นการป้องกันไปด้วยนะครับตลอดช่วงทริปที่เราเดินทางมาที่แคนาดาและชมทะเลสาบนี้นะครับเราใช้เมืองแคนมอร์เป็นที่พักตลอด4คืนเลยนะครับบรรยากาศตอนเช้าและตอนเย็นสวยทั้งคู่เลยนะครับสวยเป็นคนละแบบเลยนะครับจุดแรกที่เราเดินทางไปต่อจากการพักนะครับคือ Emerald Lake นะครับคือทะเลสาบมรกตนะครับทะเลสาบมรกตใช้เวลาเดินทางออกจากเมืองแคนมอร์ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับก็จะถึงที่โยโฮ National Park นะครับในรัฐบริติชโคลัมเบียถนนค่อนข้างดีครับผมแล้วก็เข้าถึงได้ง่ายนะครับเมื่อเราเดินทางถึง Emerald Lake นะครับหรือว่าทะเลสาบมรกตนะครับเราจะพบว่าน้ำมีสีเขียวมรกตซึ่งเกิดจากล็อกฟราวหรือตะกอนแร่ละเอียดนะครับเกิดจากการละลายของทานน้ำแข็งนะครับผสมกับเส้นใยแร่ละเอียดทำให้เกิดการหักแสงของสีถึงเกิดเป็นสีเขียวนะครับและผสมกับฟ้าที่สวยงามนะครับมีเส้นทางที่สามารถเดินรอบทะเลสาบได้นะครับซึ่งระยะทางทั้งหมดประมาณ 5.2 กิโลเมตรนะครับแล้วก็มีกิจกรรมทั่วๆไปก็คือการพายเรือการเช่าเรือแคนูด้วยนะครับ
เนื่องจากช่วงที่เราเดินทางมาเป็นช่วงฤดูร้อนนะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวค่อนข้างมากนะครับแล้วก็สามารถที่ทำกิจกรรมได้หลายอย่างเลยนะครับในบริเวณของที่ทะเลสาบเนี่ยมีที่พักด้วยนะครับที่เป็น Emerald Lake Lodge นะครับซึ่งสามารถที่จะพักที่ริมทะเลสาบได้เลยนะครับแต่เนื่องจากล่าสุดนะครับมีการค่อนข้างจำกัดในการใช้กิจกรรมเรื่องของ watercraft นะครับคือว่าลงไปเล่นในน้ำนะครับเพราะว่าเพื่อป้องกันโรคหรือสิ่งแปลกปลอมทางน้ำที่ต้องตรวจสอบในล่าสุดนะครับในการทำกิจกรรมทางน้ำแล้วก็น้ำค่อนข้างเย็นมากด้วยนะครับถ้าจะว่ายน้ำเนี่ยต้องระวังเรื่องความเย็นมากๆนะครับถือว่าเป็นจุดหลักของการเที่ยวชมของโยโฮ National Park เลยนะครับแล้วก็เป็นที่ท่องเที่ยวที่ยอดนิยมนะครับแต่การจอดรถก็จะต้องจอดรถไกลนิดนึงนะครับเพราะว่านักท่องเที่ยวค่อนข้างมากนะครับอย่างที่ตอนที่เรามาเนี่ยเราโชคดีมากที่ได้ที่จอดรถบริเวณใกล้แต่ว่าที่จอดรถคิวยาวมากครับระหว่างที่เดินนะครับถ้าเกิดเราโชคดีนะครับเราก็จะเห็นสัตว์อย่างเช่นกวางมูสที่บริเวณริมทะเลสาบด้วยนะครับหรือว่าเห็นนกต่างๆนะครับก็จะมีนกน้ำนะครับแล้วก็นกแร้งด้วยนะครับถ้าเป็นมาช่วงเที่ยวฤดูหนาวนะครับสามารถทำเล่นสกีน้ำบนในทะเลสาบได้เลยนะครับเพราะทะเลสาบจะกลายเป็นน้ำแข็งนะครับวันนี้เราพาชมเส้นทางที่เดินรอบนะครับโดยใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงนะครับเพราะว่าระยะทางประมาณ 5.2 กิโลเมตรนะครับตลอดระยะทางนะครับก็จะมีป้ายแนะนำว่าไม่ควรเดินคนเดียวนะครับแล้วว่าเดินรวมกลุ่มอย่างน้อย4 คนนะครับเพื่อป้องกันสัตว์ป่าอย่างเช่นหมีเข้าโจมตีนะครับอันนี้ก็จะเป็นช่วงฤดูร้อนก็จะมีวัยรุ่นมาว่ายน้ำนะครับอันนี้ก็จะเป็นช่วงปิกนิกกันนะครับก็อากาศเป็นอากาศที่ดีมากๆเลยวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูป้ายว่าเขาทำอะไรกันนะครับอันนี้คือการส่องนกนะครับซึ่งสามารถดูได้อีกด้านหนึ่งของทะเลสาบคลิปจะค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับแต่ว่าเราไม่อยากตัดภาพสวยๆออกไปอยากจะให้ผู้ชมเหมือนกับเดินทางมาด้วยกันนะครับแต่เราจะแบ่งช่องให้นะครับว่าทะเลสาบแต่ละแห่งอยู่นาทีที่เท่าไหร่นะครับเพื่อสนใจที่แตกต่างกันนะครับทะเลสาบมรกตนะครับหรือ Emerald Lake เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของโยโฮ National Park นะครับซึ่งได้ที่จัดตั้งอยู่ในของแคนาดา Rocky Mountain Parks นะครับซึ่งได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกของยูเนสโกด้วยนะครับจากการประเมินของยูเนสโกนะครับพูดถึงการประเมินระบบนิเวศที่นี่นะครับมีพันธุ์พืชพิเศษนะครับหลายอย่างเลยซึ่งถ้าเกิดใครสนใจทางพฤกษศาสตร์นะครับก็จะใช้เวลาเพิ่มเติมในการเดินที่นี่นะครับสัตว์ป่าทั่วไปนะครับก็จะมีหมีดำนะครับหมีกริซลี่นะครับแล้วก็พังพรนะครับตามรายงานนะครับก็จะมีป้ายเตือนอยู่เป็นระยะนะครับ
การเดินทางมาที่ประเทศแคนาดาจากประเทศไทยเนี่ยใช้เวลาพอสมควรเลยนะครับก็ปัจจุบันเนี่ยมีการเดินทางโดยการบินตรงจากกรุงเทพมาที่แวนคูเวอร์ได้นะครับแล้วจากแวนคูเวอร์เนี่ยบินมาที่สนามบินแคลการีซึ่งเป็นจุดตั้งต้นเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะครับอันนี้เป็นเบอร์รี่นะครับก็ที่เป็นอาหารของหมีด้วยนะครับวันนี้เราโชคดีหรือโชคไม่ดีก็ไม่รู้ที่ไม่เจอหมีนะครับอันนี้เขาก็จะแสดงเห็นถึงความหลากหลายของพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์ที่นี่ด้วยนะครับแล้วก็มีทานน้ำแข็งที่อยู่ด้านหลังนะครับทะเลสาบแห่งนี้นะครับถูกค้นพบโดยบังเอิญในปี 1882 นะครับโดยโทมัสเบอร์เกรสนะครับไกด์และก็ทีมนักสำรวจของ Canadian Pacific Railway นะครับเขาเดินหลงป่ามานะครับแล้วก็ผ่านริมผามาจนมาพบทะเลสาบสีเขียวที่เรืองรองอยู่ตรงหน้าเขาจึงตั้งชื่อว่า Emerald Lake นะครับถ้าใครสนใจเรื่องของ Canadian Pacific Railway นะครับเรามีอยู่อีกคลิปหนึ่งนะครับในทริปที่เราเดินทางที่ไชน่าทาวน์ของแวนคูเวอร์นะครับใครสนใจเข้าไปติดตามได้นะครับเนื่องจากบริเวณที่ตั้งนะครับของ Emerald Lake เนี่ยจะปลอดจากลมและคลื่นขนาดใหญ่นะครับทำให้ผิวน้ำเนี่ยเรียบมากนะครับจนกลายเป็นกระจกธรรมชาติที่ถ่ายทอดสะท้อนภูเขาได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยนะครับว่ากันว่านะครับทะเลสาบEmerald Lake นะครับเป็นพื้นที่ที่4ฤดูก็4อารมณ์นะครับคือฤดูร้อนช่วงที่เราเดินทางมาระหว่างช่วงมิถุนาถึงสิงหาเนี่ยพายแคนูได้เห็นน้ำที่สีสวยที่สุดนะครับส่วนฤดูใบไม้ร่วงนะครับจะมีป่าสนที่เหลืองทองตัดกับน้ำสีเขียวนะครับส่วนฤดูหนาวทะเลสาบจะกลายเป็นน้ำแข็งจนเล่นสกีได้นะครับส่วนฤดูใบไม้ผลินะครับทางน้ำแข็งก็จะเริ่มละลายทำให้สีทะเลสาบเริ่มสดใสขึ้นนะครับเราเริ่มเดินทางต่อนะครับสู่โรดทริปที่ว่ากันว่าเป็นโรดทริปที่สวยที่สุดในโลกแห่งหนึ่งนะครับจุดต่อไปของทริปเราคือทะเลสาบเพโตนะครับทะเลสาบเพโตเป็นทะเลสาบที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งของ Banff National Park ซึ่งตั้งอยู่เทือกเขาล็อกกี้ของแคนาดาเป็นส่วนหนึ่งที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็น UNESCO World Heritage นะครับสำหรับในส่วนของ Canadian Rocky Mountain Park ชื่อของพิโตมาจากชื่อของบิลพิโตนะครับซึ่งเป็นนักล่าสัตว์และไกด์นักสำรวจชุกบุกเบิกนะครับซึ่งจากจุดนี้เรากำลังเดินขึ้นโบว์ซัมมิตนะครับซึ่งเป็นจุดด้านบนเพื่อชมวิวของทะเลสาบเพโตนะครับในช่วงที่เราเดินทางมาเป็นช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับซึ่งเป็นช่วงที่หน้าร้อนและก็ทะเลสาบจะมีสีฟ้าเข้มที่สุดนะครับด้านข้างก็จะมีป้ายแนะนำนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์ที่อาศัยอยู่ในบริเวณนี้นะครับก็จะมีหลายชนิดเลยนะครับทั้งแมวป่ากระรอกป่านะครับระยะทางที่เดินขึ้นก็ไม่ไกลนะครับแล้วก็ไม่ได้เดินยากมากนักนะครับประมาณ15นาทีนะครับตอนนี้เราถึงจุดนั้นแล้วครับเดี๋ยวเราจะมาชมกันนะครับว่าจุดที่ชมวิวที่มีคนถ่ายรูปในเป็นโปสเตอร์มากที่สุดในแคนาดาเป็นยังไงนะครับทะเลสาบเพโตเคยถูกเลือกเป็นสถานที่ในการใช้โปรโมทการท่องเที่ยวแคนาดานะครับแล้วก็มีสโลแกนบอกว่าเป็นทะเลสาบที่ชาวแคนาดาอยากให้ทั้งโลกได้เห็นนะครับ ท
ทะเลสาบเกิดจากธาตุน้ำแข็งครับที่ละลายมาจากส่วนของธาตุน้ำแข็งที่มีอายุประมาณ 10,000 ถึง 20,000 ปีนะครับเกิดจากในช่วงธาตุน้ำแข็งยุคสุดท้ายนะครับเมื่อหิมะละลายลงมานะครับผสมกับผงถ่านหินนะครับก็จะลงในทะเลสาบใครที่คิดว่าทะเลสาบพิโตจะมีสีสวยงามแบบนี้ตลอดทั้งปีไม่เป็นความจริงนะครับในช่วงที่เราเดินทางมาเป็นช่วงที่สวยที่สุดซึ่งเป็นฟ้าสีนมในช่วงฤดูร้อนนะครับถ้าเป็นฤดูหนาวนะครับก็จะกลายเป็นสีขาวและสีเทานะครับซึ่งถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็งตอนนี้สวยมากๆเลยครับวิวที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านี้นะครับเคยถูกใช้ในการเป็นโปรโมทการท่องเที่ยวของแคนาดานะครับสวยสมคำล่ำลือครับปัญหาเรื่องโลกร้อนและก็สิ่งแวดล้อมจึงไม่ใช่สิ่งที่ไกลตัวเราต่อไปนะครับผมมีหลักฐานหลายอย่างที่เห็นนะครับเราก็ได้ช่วยกันคนละไม้คนละมือเพื่อโลกที่น่าอยู่ของเรานะครับจุดต่อไปที่เราจะไปนะครับคือในส่วนของโบเลกนะครับหรือว่า Crawford Mountain นะครับซึ่งยังอยู่ในส่วนของ Banff National Park อยู่นะครับลักษณะเด่นของโบเลกนะครับเราจะเห็นด้านซ้ายนะครับด้านบนจะเป็น Crawford Glacier นะครับซึ่งเป็นลักษณะกับตีนกานะครับผมเป็นธารน้ำแข็งรูปตีนกาที่อยู่ด้านซ้ายมือของรูปสักครู่นะครับแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนสำคัญที่จะซัพพลายน้ำให้กับทะเลสาบแห่งนี้เลยครับเราใช้เวลาอยู่ที่โบเลกไม่นานนะครับเพราะว่าอยู่ด้านซ้ายแต่ว่าเราไม่ได้เข้าถึงในส่วนของทะเลสาบนะครับเพราะว่าอยู่ในส่วนข้างของไฮเวย์แต่ว่าเดินทางจุดต่อไปเราจะไปเดินทางไปที่มอร์แลนเลกนะครับมอร์แลนเลกก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในส่วนของ Valley of Ten Peaks นะครับก็คือมีภูเขาล้อมรอบ10ยอดด้วยกันนะครับที่เป็นภูเขาเด่นๆนะครับเราต้องใช้รถส่วนกลางนะครับเพราะว่าสถานที่จอดรถไม่เพียงพอนะครับแล้วก็ใช้รถของอุทยานแห่งชาติเข้ามานะครับ เวลาที่สามารถเดินเข้ามาท่องเที่ยวที่มอร์แลนเลกได้นะครับจะเป็นแค่ช่วงของช่วงกลางปลายเดือนมิถุนายนถึงช่วงกลางถึงปลายเดือนตุลาคมนะครับแล้วแต่สภาพอากาศนะครับซึ่งช่วงที่เรามาเป็นช่วงเดือนกรกฎาคมและเป็นฤดูร้อนร้อนนะครับซึ่งอากาศเหมาะสมมากในการเดินนะครับสวัสดีครับวันนี้ตอนเช้าเรามาที่มอร์แลนเลกนะครับเป็นทะเลสาบที่มีความพิเศษนะครับแล้วก็ชาวแคนาดาเชื่อว่าเป็นทะเลสาบที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนะครับทะเลสาบแห่งนี้นะครับมีความพิเศษก็คือเป็นทะเลสาบที่มีธาตุโลกธาตุจากหินนะครับมากเข้มข้นที่สุดนะครับแล้วทำให้มีสีเขียวเข้มข้นที่สุดในโลกนะครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปใกล้แล้วก็ชมอีกทีหนึ่งนะครับจุดที่จะเข้าไปชมวิวนะครับก็คือจุดที่เรียกว่าล็อกพายนะครับซึ่งเป็นจุดยอดฮิตเลยนะครับซึ่งเป็นจุดที่เป็นเนินก้อนหินกลางใหญ่นะครับซึ่งสามารถชมวิวพาโนรามาของทะเลสาบและภูเขาล้อมรอบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปนะครับเนื่องจากปัจจุบันมีนักท่องเที่ยวแวะเข้ามาชมค่อนข้างมากนะครับตั้งแต่ปี 2023 ทางอุทยานก็ไม่อนุญาตให้ขับรถส่วนตัวเข้าไปนะครับต้องใช้รถบัสของอุทยานเท่านั้นนะครับจุดแรกที่เราเดินตรงนี้นะครับจะเป็นทางเดินขึ้นที่จะขึ้นกับกองหินนะครับล็อกพายนะครับซึ่งมีความสูงนิดหน่อยนะครับแต่ว่าก็เป็นจุดชมวิวที่สวยมากของที่นี่นะครับฉะนั้นเราก็จะเริ่มเดินจากจุดนี้นะครับบนทางเดินขึ้นไปนะครับก็จะไม่ได้ลำบากมากนักนะครับเพราะว่าบันไดค่อนข้างกว้างนะครับแต่ว่าก็มีความสูงประมาณ150 เมตรนะครับเนื่องจากนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเกิดว่าใครที่มาวางแผนที่จะมาเที่ยวที่นี่นะครับก็อาจจะเลือกการเวลาที่หลีกเลี่ยงคนที่คนเยอะนิดนึงนะครับเช่นไปช่วงเช้ามากๆเลยนะครับหรือว่าช่วงเย็นนะครับแต่แน่นอนนะครับก็ต้องดูโปรแกรมของรถบัสที่เข้ามาด้วยนะครับตอนนี้นักท่องเที่ยวดูอะไรกันนี่ห้ามบินโดรนนะครับบริเวณนี้ห้ามบินโดรน
ผมชอบการท่องเที่ยวในที่ประเทศแคนาดานะครับเพราะว่าค่อนข้างอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแล้วก็ดูแลผลกระทบที่ไม่ให้กระทบกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็สัตว์ป่ามากนะครับอย่างมีกฎระเบียบต่างๆนะครับอย่างเช่นห้ามให้อาหารสัตว์เด็ดขาดนะครับหรือว่ามีการดูแลทางเดินเป็นอย่างดีนะครับผมเห็นป้ายหนึ่งถ้าเกิดผมเข้าใจไม่ผิดนะครับการให้อาหารสัตว์ป่าที่นี่นะครับมีโทษปรับค่อนข้างสูงมากเลยนะครับหลายคนอาจจะคุ้นเคยกับชื่อของมอเรนเลคโดยไม่รู้ตัวนะครับหรือว่าภาพของมอเรนเลคอาจจะคุ้นเคยเพราะว่าภาพของทะเลสาบเคยอยู่บนธนบัตร$20ของแคนาดานะครับอันนี้มีน้องนะครับดูค่อนข้างคุ้นเคยกับคนมากๆเลยนะครับเขาไม่กลัวคนเลยนะครับกระรอกที่นี่สีแปลกตามากเลยนะครับดูเวลาที่เราพยายามจะหยอกน้องนะครับก็เล่นกับเราเลยนะครับแต่ที่ผมบอกไปนะครับก็คือที่นี่มีกฎห้ามให้อาหารสัตว์ป่าเด็ดขาดนะครับเดี๋ยวเราจะเดินต่อนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเวลาที่ดีที่สุดในการถ่ายรูปที่นี่นะครับช่วงเช้านะครับภาพจะสวยสงบนะครับแต่ว่าภาพจะสวยที่สุดที่เห็นในโปสการ์ดจะเป็นช่วงบ่ายนะครับประมาณ150 เมตรเดี๋ยวผมจะให้ดูวิวรอบๆด้านนี้ทะเลสาบอยู่ด้านนี้ครับความมีเสน่ห์ของมอเรนเลคนะครับเพราะว่าทะเลสาบจะมีสีเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับแต่ละครั้งที่เรามาเยี่ยมชมนะครับก็จะมีสีที่แตกต่างกันนะครับแล้วก็ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการถ่ายรูปนะครับคือช่วงบ่ายนะครับสังเกตว่าช่วงเช้าเนี่ยยังมีแดดแล้วก็เงาบังอยู่นะครับด้านหลังเป็นภูเขา10 Peaks นะครับซึ่งประกอบในภาพทำให้สวยแบบมากๆเลยนะครับเห็นภาพด้านบนหรือยังครับสวยกันแบบจุกๆเลยนะครับที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งนะครับจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้เรียกว่าล็อกพายนะครับซึ่งเป็นเนินเขาเล็กๆนะครับเนินเขานี้นะครับเมื่อประมาณ1,000 ปีก่อนนะครับเป็นการถล่มลงมาของหินที่เกิดมาจากการเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลกนะครับแล้วก็การละลายของฐานน้ำแข็งนะครับกลับกลายเป็นจุดที่เราสามารถยืนชมวิวของทะเลสาบได้สวยงามมากๆเลยนะครับเนื่องจากการท่องเที่ยว5 วัน 4 คืน12 ทะเลสาบของเราทริปจะค่อนข้างยาวนะครับฉะนั้นเราจะแบ่งเป็น EP 1 และ EP 2 นะครับถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบคลิปลักษณะอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามพวกเรานะครับเนินเขานี้นะครับเมื่อประมาณ1,000 ปีก่อนนะครับเป็นการถล่มลงมาของหินที่เกิดมาจากการเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลกนะครับแล้วก็การละลายของฐานน้ำแข็งนะครับกลับกลายเป็นจุดที่เราสามารถยืนชมวิวของทะเลสาบได้สวยงามมากๆเลยนะครับ โ
เดินทางกับเราวันนี้นะครับเราจะพาชม 12 ทะเลสาบของอุทยานแห่งชาติของแคนาดาซึ่งเชื่อว่าเป็นทะเลสาบที่สวยสุดในโลกผมก็ไม่แน่ใจว่าภาพที่เห็นด้วยตาตอนนี้จะสามารถที่จะเก็บได้ด้วยกล้องมากขนาดไหนนะครับเพราะว่าภาพที่อยู่ข้างหน้าตอนนี้สวยจริงๆครับมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับในที่มอร์เลนเลคนะครับคือต้นสนนี้ที่เห็นอยู่ด้านหน้าเป็นต้นสนที่ผัดใบได้นะครับซึ่งเป็นช่วงเวลาที่หายากที่สุดจะเป็นเวลาที่ต้นสนเปลี่ยนเป็นสีทองทั้งหุบเขาเลยนะครับซึ่งทุกคนเรียกว่า hiking super peak นะครับซึ่งเกิดมาช่วงประมาณกลางเดือนกันยายนของทุกปีนะครับถ้าใครโชคดีที่เข้ามาเดินทางช่วงนั้นก็จะเห็นสีทองทั้งภูเขาเลยครับAnd ask me at the blue, yeah. Girl, you got me feeling like I'm losing it. If it's real love, then I'll try. But I can't lie. I'm losing my cool. I'm losing my cool. I can't live with losing you. And I'll try, but Iในบริเวณใกล้ๆจุดเดียวกันกับมอร์เลนเลคนะครับมีทะเลสาบอีกแห่งหนึ่งชื่อ Consolation Lake นะครับซึ่งสามารถที่เดินไปจากมอร์เลนเลคได้เลยนะครับระยะทางไปกลับประมาณ6 กิโลนะครับแต่เนื่องด้วยว่าเราพอมีเวลาในวันนี้นะครับเราก็เลยจะเดินทางพาท่านไปชมที่ Consolation Lake นะครับแต่มีกฎความปลอดภัยอย่างหนึ่งนะครับจากการเดินนะครับทางอุทยานไม่แนะนำให้เดินไปคนเดียวนะครับต้องเดินอย่างน้อย4 ท่านนะครับฉะนั้นเราก็จะเดินเกาะกลุ่มกันไปนะครับเพื่อความปลอดภัยในการป้องกันการโจมตีของหมีนะครับระหว่างทางที่เราเดินไปที่ Consolation Lake เนี่ยระยะทางก็จะมีความชันเล็กน้อยนะครับเพราะว่ามีความสูงมากกว่ามอร์เลนเลคประมาณ65 เมตรนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นเส้นทางที่เดินค่อนข้างง่ายนะครับสำหรับหลายคนนะครับถ้าเกิดเป็นคนที่ชอบเดินแบบนี้อยู่แล้วนะครับทัศนียภาพแปลกตามากๆเลยครับเคยเห็นภูเขาที่กองเยอะขนาดนี้ไหมครับตอนแรกเราไม่แน่ใจว่าเราจะเดินผ่านไปได้นะครับแต่พอดีเห็นนักท่องเที่ยวด้านหน้าเดินผ่านไปก็สามารถที่จะเดินได้นะครับโดยระยะเวลาไปกลับจากการเดินทางจากจุดของมอร์เลนเลคไปที่ Consolation Lake เนี่ยใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงนะครับอย่างไรก็ตามนะครับแม้ว่าเราไม่เจอสัตว์อื่นๆนะครับแต่เราเจอกระรอกภูเขาค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็น้องๆจะค่อนข้างชินกับผู้คนนะครับซึ่งออกมาเล่นแล้วก็เดินผ่านได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมุ่งไปเร็วๆนิดนึงนะครับเพราะว่าระยะทางค่อนข้างไกลนะครับเวลาเหลืออยู่ประมาณ2 ชั่วโมงนะครับเราก็เลยแวะมาเดินเข้าเส้นทางที่จะไป Consolation Lake นะครับซึ่งใช้ระยะทางอีกประมาณ 2.8 กิโลนะครับคราวนี้มันรวมถึงการเดินขึ้นทางประมาณ68 เมตรด้วยนะครับระดับความสูงฉะนั้นเราเริ่มใช้เวลาเดินเข้าเร็วหน่อยนะครับเพื่อให้ทันเวลาชัตเติลบัสขากลับครับปกติผมเป็นคนเดินค่อนข้างเร็วแล้วนะครับแต่ว่ามาเดินกับนักท่องเที่ยวที่นี่ผมเดินแทบจะไม่ทันเลยครับ
สุดเส้นทางเดินนี้นะครับนักท่องเที่ยวค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่คนจะมาเที่ยวที่มอลเลนเลคแล้วก็เน้นที่จุดของล็อกพายมากกว่านะครับเส้นทางเดินป่านะครับถือว่าไม่ชันมากนะครับเหมาะสำหรับมือใหม่นะครับแล้วก็สำหรับครอบครัวที่มาเดินร่วมกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าเราสามารถที่จะศึกษาเรื่องของนิเวศวิทยาหรือว่าต้นไม้หรือว่าสัตว์ป่าต่างๆมาก่อนเนี่ยจะทำให้การเดินสนุกขึ้นมากเลยครับเราถึงแล้วนะครับที่บริเวณ Consolation Lake นะครับซึ่งเราจะมองเห็นแนวเขาสูงนะครับแล้วก็ทาน้ำแข็งที่งดงามแล้วก็แสดงถึงความรู้สึกเหมือนกับไปสู่ธรรมชาติอย่างแท้จริงเลยนะครับเพราะว่าตัวธรรมชาติยังไม่ได้ถูกปรับแต่งมากนะครับเพราะว่านักท่องเที่ยวค่อนข้างน้อยส่วนใหญ่คนก็จะเตรียมแซนด์วิชแล้วก็ขนมเล็กๆน้อยๆมาทำปิกนิกที่นี่นะครับจะบอกว่านักท่องเที่ยวน้อยก็ไม่น้อยเท่าไหร่นะครับก็มีครอบครัวเดินมาค่อนข้างเยอะเลยด้านบนหินไกลๆนะครับเป็นกาเซียนะครับหรือว่าทานน้ำแข็งนะครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่บริเวณใกล้ๆกับมอลเลนเลคที่แนะนำเลยถ้าเกิดใครมีเวลาแล้วก็สามารถที่จะเดินเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวเราต้องเดินทางกลับแล้วนะครับเพราะว่าเราต้องไปแคชอัพกับจำนวนรถที่จะไปเดินทางไปต่อนะครับซึ่งตอนบ่ายเนี่ยเรามีโปรแกรมที่ต้องเดินทางไปอีกทะเลสาบแห่งหนึ่งซึ่งใช้เวลาแล้วก็ต้องเดินขึ้นอีกด้วยนะครับอย่างที่ผมแนะนำนะครับถ้าสมมติว่าเราสามารถที่จะศึกษาเรื่องของพันธุ์พืชแล้วก็นิเวศวิทยามาก่อนเนี่ยเราจะเดินสนุกกว่านี้มากเลยนะครับเพราะว่าเราเห็นมอสเห็นพันธุ์พืชที่แปลกตามากๆแล้วก็สวยงามไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยครับผ่านไป6ทะเลสาบแล้วนะครับไม่แน่ใจว่าชอบทะเลสาบไหนมากกว่ากันนะครับระหว่างพิโตเลคอิมาโลเลคนะครับยังจำชื่อกันได้ไหมนะครับช่วยคอมเมนต์ช่วยแสดงความเห็นกันได้นะครับส่วนอีก6ทะเลสาบที่สวยงามยิ่งขึ้นไปอีกนะครับขอให้ติดตามใน EP 2 นะครับเราจะติดตามพาท่านเดินทางนอกตารางทัวร์ไปที่6ทะเลสาบที่เหลือที่มีความสวยงามมากๆของแคนาดานะครับแล้วก็มาเลือกกันนะครับว่าท่านชอบทะเลสาบไหนมากที่สุดนะครับสวัสดีครับ